ขอถามชื่อเล่นก่อนได้ไหมครับชื่อมะเหมี่ยวค่ะปีนี้ปี 2022 เนาะใกล้จะปีใหม่แล้วปีนี้เราได้ทำอะไรที่แบบประสบความสำเร็จไปบ้างครับก็ลองเปิดรับคอมมิชชั่นวาดรูปดูค่ะก็ทำได้แล้วก็เอาตัวเองกลับมาในวงการคอสเพลย์อีกครั้งค่ะโอ้เราเป็นก็คือเราเป็นนักวาดรูปเนาะใช่อันนี้คือเป็นงานหลักเลยไหมครับหรือว่าก็เป็นงานอดิเรกค่ะลองเปิดรับเพื่อที่จะหารายได้เข้ามาบ้างเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นค่ะช่วยครอบครัวโอ้แล้วปกติเขารับทำรูปนี้ราคาเท่าไหร่ครับก็ราคาเรทของเรานะคะก็จะเริ่มตั้งแต่250 บาทไปจนถึง 2,000 เลยค่ะมีตามสเกลต่างๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เหมือนกันค่ะคุณแม่เหมียวนี่วาดแนวไหนครับส่วนมากจะเป็นแนวโอเวอร์เพนค่ะก็คือเป็นแนวที่ไม่ใช่การตัดเส้นจะเป็นการทับเส้นค่ะคือร่างเสร็จแล้วก็ลงสีเลยอะไรประมาณนี้ค่ะอ๋อแล้วแบบมีอะไรที่แบบยังไม่สำเร็จไหมครับในปีนี้ก็ยังกะว่ารอเรียนให้จบแล้วก็จะพยายามตั้งใจเรียนค่ะเพราะว่าเริ่ม เกรดเริ่มตกแล้วอย่างนี้อันนี้คือเรียนมัธยมใช่ไหมเรียนมหาลัยค่ะอ๋อมหาลัยแล้วมหาลัยแล้วเหรอบอกได้ไหมครับว่าเรียนสาขาอะไรเรียนสาขากราฟิกมัลติมีเดียค่ะโอ้แล้วก็เป็นนักวาดรูปแล้วก็เราก็เรียนกราฟิกด้วยใช่กราฟิกมัลติมีเดียนี่ก็คือต้องใช้พวกโปรแกรมแบบ Photoshop อะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะก็มีทั้ง Photoshop พวก Adobe ต่างๆเนี่ยใช้หมดเลยค่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองครับแล้วแบบเราเรียนเกี่ยวกับกราฟิกมัลติมีเดียเนาะงานในฝันของเราคืออะไรครับก็ตอนแรกมองว่าเป็นฟรีแลนซ์แต่คิดว่าน่าจะยังไม่รุ่งเท่าไหร่หากจบมาใหม่ๆก็เลยคิดว่าอาจจะทำงานบริษัทพวกแอนิเมชันอะไรอย่างนี้ก่อนค่ะลองไปฝึกงานดูก่อนอ๋อคือเป็นฟรีแลนซ์ตอนนี้มันยังลำบากอยู่ใช่ไหมใช่ค่ะเป็นฟรีแลนซ์หลังจบมองว่าน่าจะยังไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมั่นคงแต่ถ้าเราเริ่มมีประสบการณ์ในการทำงานอะไรอย่างนี้แล้วเราค่อยไปหารับทำจ้างข้างนอกอะไรอย่างนี้น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าคิดว่าอยากทำอะไรบ้างครับในปี 2023 อยากหาเงินให้ได้เยอะๆค่ะอยากแบบกลับมาขยันรับวาดรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าการวาดรูปมันก็ใช้แรงเยอะก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงแต่จะพยายามขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้บอกว่าวาดรูปนี่คือวาดในไหนครับวาดแบบดิจิตอลเพนติ้งนะคะ iPad ก็ในคอมเลยค่ะเป็นมัปปากการุ่นใหญ่ๆถ้าสมมติถูกหวยแล้วสมมติถูกหวย12 ล้านนะจะเอาเงินไปทำอะไรก็เอาเงินไปให้พ่อกับแม่เอาไปใช้หนี้ให้หมดเลยทีเดียวเพราะว่าเขาก็ดูแบบว่ากังวลเรื่องหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเอาไปใช้หนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปซื้อความสุขแล้วก็ค่อยสะสมเก็บเงินจากการทำงานอะไรเงี้ยมาใช้ใหม่ได้อ๋อเอาให้พ่อแม่ใช้หนี้เลยนะใช่เพราะว่าไม่งั้นแล้วเหมือนพอพ่อแม่เราก็จากไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสุดท้ายหนี้มันก็ตกมาที่เราอยู่ดีเพราะงั้นเราก็ใช้ให้มันหมดไปก่อนดีกว่าผมอยากจะบอกให้ว่าในทางกฎหมายหนี้ไม่ตกทอดนะครับใช่เหรอคะใช่แล้วหนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนหรอคะหนี้เป็นศูนย์ครับหนี้สินไม่ตกทอดนะยกเว้นในกรณีสมมุติเรามีบ้านใช่ไหมสมมุติเรามีบ้านนะสมมุติเราอยู่บ้านนี้แล้วสมมุติพ่อแม่เราเสียใช่ไหมแล้วเจ้าหนี้จะมายึดบ้านก่อนก็คือถ้ามันเป็นมรดกใช่ไหมเขาจะมายึดบ้านก่อนแต่ถ้าบ้านสมมติมีหนี้10 ล้านนะแต่ว่าบ้าน5 ล้านหนี้5 ล้านที่เหลือก็โมฆะก็คือครึ่งหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอะไรนะคือเหมือนมันเป็นครึ่งหนึ่งไปแล้วเหรอคะไม่ก็คือโมฆะไปเลยครับเขาแค่จะมายึดมรดกเฉยๆแต่ถ้ามรดกไม่ถึงหนี้ก็โมฆะจะไม่ถึงเราสักบาทก็คง2 ล้านนี้ก็คงเอาไปซื้อบ้านซื้อรถอยู่อะค่ะแล้วก็หางานทำไม่ก็หาซื้อแบบสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเลี้ยงแก้เหงาโอ้คือไม่ให้พ่อแม่แล้วนะไม่ให้แล้วค่ะ เขาก็แบบเขารับข้าราชการก็น่าจะมีเงินเกษียณอยู่ก็เลยแบบเอาเงินเกษียณมาใช้เถอะค่ะเดี๋ยวหนูก็ใช้ของหนูเองอะไรเงี้ยเป็นตังของหนูเนาะก็บอกซื้อบ้านซื้อรถเนาะอยากได้รถยี่ห้ออะไรตอนเนี้ยตอนนี้ Ford Ranger Raptor ค่ะโอ้เอาอย่างนั้นเลยนะไม่ได้เทสลาของเขาเหรอไ
ไม่ค่อยอยากได้รถหรูๆเพราะว่าไม่ค่อยอินกับรถอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่ค่ะ เอาเน้นเดินทางอะไรอย่างนี้ดีกว่า มีขับขี่ก็พอค่ะ ก็เลยแบบเรื่องรถไม่ค่อยจะเป็นแล้วก็มองว่ามีคันเดียวก็คงน่าจะพอ เพราะว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลืองพลังงานสิ้นเปลืองเงินอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ อ๋อโอเคเอาแบบถูกๆก็พอขับได้ก็พอแล้ว ขับได้ก็พอแล้วค่ะ มีขับไปนู่นมานี่ก็โอเคแล้วค่ะ อ๋อมือสองเลยไหมแบบเนี้ย มือสองก็ได้หนูอะไรยังไงก็ได้เลยมาให้หมดเลย อ๋อ มีรถขับก็พอ แต่บ้านต้องดีนะใช่ไหม ใช่บ้านต้องน่าอยู่อันดับแรกแขกมาต้องปลื้มอะไรอย่างเงี้ย เอาสักกี่ชั้นดีครับ 2 ชั้นก็เหนื่อยแล้วนะ เวลาทำความสะอาดเราไม่อยากจ้างแม่บ้าน อ๋อโอเค2 ชั้นบ้านใหญ่ไปก็คนอยู่น้อยหรือเปล่า ใช่อยู่น้อยค่ะ อืม เพราะว่าสมัยนี้แล้วเขาก็เหมือนอัตราการมีลูกก็เริ่มลดลงเพราะว่าพวกเศรษฐกิจอะไรเงี้ยด้วยค่ะ ก็เลยแบบจะพยายามให้แบบพออยู่พอกินก็พอค่ะไม่อยากอยู่หรูเลย ก็พูดถึงมีลูกแล้วส่วนตัวเราอยากมีลูกไหมครับ ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยอยากมีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าต้องรู้สึกว่าต้องมีเงินพร้อมจริงที่จะเลี้ยงดูเขาแล้วก็พวกทัศนคติอะไรเงี้ยเราต้องพร้อมที่จะรับมือกับเขาให้ได้ ไม่ว่าเขาจะเกิดมายังไงลักษณะนิสัยยังไง เราก็ต้องรับมือพร้อมกับเขาให้ได้ค่ะ ก็คือตอนยังไม่ค่อยอยากก็คือในอนาคตอาจจะอยากก็ได้ ใช่ อ๋อก็คือยังไม่ได้แบบตัดไป ต้ เล อง ย รอ เนาะ ใช่ต้องรอดูแผนอะไรต่างๆก่อนนะคะ ก็เลยแบบยังไม่อยากมี อ๋อแล้วอยากแต่งงานไหมอ่ะ อยากค่ะอยากใส่ชุดเจ้าสาว อ๋อโอเคอยากแต่งงานเนาะคนส่วนมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากทั้งมีลูก ไม่ค่อยอยากทั้งแต่งงานนะ ก็เพราะว่าช่วงเศรษฐกิจอะไรเงี้ยด้วยค่ะมันค่อนข้างแย่เขาก็เลยเหมือนแบบเหมือนมีไปก็อาจจะเลี้ยงได้ไม่ดีแล้วเด็กโตมาอาจจะมีปัญหาอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาทางด้านจิตใจอะไรเงี้ยซึ่งไปลำบากพบจิตแพทย์อะไรกินยาอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อโอเคครับผมงั้นถามเรื่องสเปคบ้างครับมีสเปคไหม นี่ค่ะ สเปคมีอะไรบ้างครับ ปกติแล้วจะชอบได้2เพศค่ะคือทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ผู้ชายก็จะชอบประมาณแบบว่าสูงใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นแบบตัวเล็กๆน่ารักใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้เราชอบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ใช่ค่ะ ว้าวเราเคยคบผู้หญิงหรือยังครับ เคยแล้วค่ะ ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายก็เคยแล้วค่ะ อ๋อต่างกันยังไงอะผู้ชายกับผู้หญิง ก็รู้สึกว่าผู้ชายส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจผู้หญิงเท่าไหร่เวลาแบบ แต่ก็นี่ก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเวลาเราเป็นอะไรเขาจะถามแล้วก็ต้องบอกความรู้สึกเพราะบางทีเขาอาจจะไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนผู้หญิงเขาเหมือนแบบว่าเหมือนเขารู้อยู่แล้วอะแต่แบบเขาอาจจะบางทีเขาอาจจะทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างกันนิดนึง อันไหนดีกว่ากันนะ มันดีแตกต่างกันค่ะไม่ได้มีอันไหนแย่กว่าดีกว่าทั้งนั้นค่ะ มันเป็นความรู้สึกดีแบบแตกต่างกัน มันต่างกันเนาะ มันอยู่ที่คนนะคะ อ๋ออยู่ที่คนด้วย ใช่ มีข้อเสียของผู้ชายคือไม่เข้าใจผู้หญิงนะแล้วข้อเสียของผู้หญิงอะ ผู้หญิงก็คือเหมือนแบบว่าเขาบางทีเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยบางทีเจอผู้หญิงอะค่ะบางทีก็จะเจอประมาณแบบว่าคอยตามคอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางทีเราไม่ได้ว่างที่จะคุยกับเขาตลอดแบบอยากให้เขาเข้าใจคุยแล้วอะไรแล้ว แต่เขาไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบแยกย้ายกันไป ตามแบบเป็นสตอกเกอร์อย่างนี้เหรอ ไม่เชิงสตอกเกอร์ค่ะแต่เป็นประมาณแบบว่าเวลาเราไม่ว่างเขาทำอยู่ไหนทำอะไร แล้วก็ไม่ก็แบบโทรจิกโทรตามอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบบางทีเรื่องมารยาทต่อให้เป็นคนรักกันหรือว่าคนในครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ อ๋อ คือผู้หญิงนี่ตามกับผู้ชายตื้อกว่าผู้ชาย ใช่ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ว้าว แล้วแบบ แล้วเราดูออกได้ยังไงครับ ถ้าสมมติผู้หญิงเนาะ แล้วเราดูออกได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนี้เขาชอบผู้หญิง สมัยนี้ดูยากมากเลยค่ะ เพราะว่า มันบางคนอะลักษณะกายลักษณะภายนอกอะจะดูออกเลยก็คือว่าเป็นพวกประเภทของผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบางคนก็ดูไม่ออกค่ะบางคนดูเหมือนแบบว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายปกติเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ก็ต้องลองคุยกันดูก่อนอะไรก่อนเนี้ยค่ะ อ๋อ เอาแล้วคนที่คบก็คือเขาจีบเราหรือว่าเราจีบเขา ส่วนมากจะเป็นเขามาจีบเราค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยไปยุ่งกับคนอื่นเท่าไหร่ อ๋อ เราฮ
อตนี่เอง Thank you so much Welcome Home 76 Andrew Repeat TV in the Master Tier and thank you Brandon Kristen Gar Nielsen and Scott Winsmore in the Night Tier